วันนี้รัฐสภานิวซีแลนด์ได้จัดการประชุมนัดพิเศษเพื่ออภิปรายในประเด็นที่สืบเนื่องจากเหตุสังหารหมู่50 ศพในมัสยิด2 แห่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับโดยในโอกาสนี้ครับทางนายกรัฐมนตรีจาซินดาอาร์เดนได้ให้คำมั่นว่าเธอนั้นจะไม่มีทางเอ่ยชื่อของคนร้ายและยังเรียกร้องให้สื่อโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Facebook แสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้ครับ A 28-year-old man, an Australian citizen, has been charged with 1 count of murder. Other charges will follow. He will face the full force of the law in New Zealand. The families of the fallen will have justice. He sought many things from his act of terror, but one was notoriety. And that is why you will never hear me mention his name. He is a terrorist. He is a criminal. He is an extremist. But he will, when I speak, be nameless. และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของถ้อยแถลงที่เปลี่ยนไปด้วยอารมณ์ของนายกรัฐมนตรีจาซินดาอาร์เดนต่อรัฐสภานิวซีแลนด์ในกรุงเวลลิงตันวันนี้ครับที่เธอให้คำสาบานว่าจะไม่มีทางเอ่ยชื่อผู้ก่อเหตุกราดยิงโดยในช่วงเริ่มต้นเธอยังกล่าวคำทักทายตามแบบชาวมุสลิมว่าอัสลามุอะลัยกุมและพบกับกลุ่มผู้นำชาวมุสลิมในนิวซีแลนด์หลังจากนั้นด้วยครับผู้นำนิวซีแลนด์ซึ่งกำลังผลักดันการแก้กฎหมายครอบครองอาวุธปืนให้เข้มงวดขึ้นใช้โอกาสนี้เรียกร้องสื่อโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Facebook ให้แสดงความรับผิดชอบในการรับมือกับเนื้อหารุนแรงมากกว่านี้ครับในวันเดียวกัน Facebook ได้ออกแถลงการชี้แจงว่าวิดีโอต้นฉบับที่คนร้ายถ่ายทอดสดมีผู้เข้าชมแบบสดไม่ถึง200 ครั้งและประมาณ 4,000 ครั้งก่อนถูกลบหลังจากนั้นได้ไล่ลบคลิปเดียวกันที่มีผู้อัปโหลดเข้าไปใหม่กว่า 1,500,000 ครั้งในจำนวนนี้ 1,200,000 ครั้งเป็นการลบตั้งแต่ยังอัปโหลดไม่เสร็จครับตอนนี้เริ่มมีเสียงเรียกร้องมากขึ้นโดยเฉพาะจากบรรดาครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงในประเทศต่างๆให้สำนักข่าวเลิกนำเสนอรายงานที่เจาะลึกเกี่ยวกับประวัติของคนร้ายและงดการเอ่ยชื่อรวมทั้งแสดงภาพของคนร้ายด้วยครับมิเช่นนั้นจะเท่ากับช่วยทำให้คนร้ายมีชื่อเสียงยิ่งกว่าเดิมสื่อนิวซีแลนด์รายงานวันนี้ว่าคนร้ายซึ่งจะสู้คดีโดยไม่ใช้ทนายและเตรียมขึ้นศาลนัดต่อไปในวันที่ 5 เมษายนถูกเจ้าหน้าที่ย้ายไปยังเรือนจำความมั่นคงสูงในเมืองออกแลนด์แล้วโดยเขาถูกขังเดี่ยวห้ามมีผู้เข้าเยี่ยมและห้ามอ่านหนังสือพิมพ์ดูโทรทัศน์หรือฟังวิทยุด้วยครับขณะเดียวกันวันนี้เริ่มมีผู้ครอบครองอาวุธปืนนำอาวุธมามอบให้กับทางการผ่านสถานีตำรวจมากขึ้นก่อนที่รัฐบาลจะแถลงรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงกฎหมายอาวุธปืนในสัปดาห์หน้าครับส่วนในเรื่องการจัดการร่างผู้เสียชีวิตทั้ง50 รายที่มีพลเมืองจากหลายประเทศทั้งอินโดนีเซียมาเลเซียอัฟกานิสถานบังกลาเทศตุรกีซาอุดีอาระเบียจอร์แดนและอียิปต์นั้นวันนี้ทางการสามารถพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลได้แล้ว12 รายและคืนร่างให้กับครอบครัวแล้ว6 ร่างโดยมีอาสาสมัครจำนวนมากยอมบินมาเพื่อทำความสะอาดร่างผู้เสียชีวิตก่อนประกอบพิธีฝังตามหลักศาสนาต่อไปครับ